เบิ่งเด้อฝนตกคมแห้งพายุเข้าต้นไม้ข้างบ้านลมหักข้างทางก้นหักข้างทางนี่เบิ่งเด้อนี่ทางไปสวนหมอวุฒิสวนเจ๊อ้อยสวนหัวเอ็นขึ้นสวนไอคูนบนนากระเสาะนี่บนทางเส้นนี่ขึ้นไปเขาหัวเด้อต้นไม้หักข้างทางได้นี่ข้างบ้านคอยข้างขนำคอยไปเห็ดนี่ลมแห้งนี่